สวัสดีครับคลิปนี้มาล้างตะกันของเครื่องชงกาแฟ Nescafe Dolce Gusto อีกทีนะครับก่อนหน้านี้ผมล้างตะกันไปแล้วครั้งที่แล้วก็ใช้มาอีก4เดือนโดยประมาณนะครับก็ปรากฏว่าไฟสีส้มขึ้นอีกแล้วส่วนหนึ่งก็แอบสงสัยว่าเขานับจำนวนแก้วหรือเปล่าพอถึงจำนวนที่กำหนดแล้วเขาก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาเป็นไฟสีส้มโดยที่ไม่สนใจตะกันด้านในนะครับคลิปนี้ก็จะมาลองใช้น้ำเปล่าลองล้างดูว่าถ้าเกิดไฟหายแสดงว่าเขานับแก้วนะครับโดยที่ไม่สนใจความสกปรกจริงๆเพราะว่าผมใช้น้ำกรองนะน้ำกรองค่อนข้างสะอาดมากเป็นกรอง RO ด้วยแต่ตะกันก็ยังมาเร็วอยู่ดีนะครับจะใช้น้ำเปล่าในการล้างถ้าเกิดไฟหายก็จะเป็นการยืนยันให้ชัดเจนว่าทุกคนก็สามารถใช้น้ำเปล่าในการล้างตะกันได้เช่นเดียวกับผมนะครับผมจะปรับเป็นการล้างตะกันนะตัวนี้ให้ไฟล้างตะกันกระพริบนะครับเข้าสู่โหมดล้างตะกันเราจะต้องคอยเติมน้ำด้านหลังตรงนี้ให้เต็มอยู่เรื่อยๆนะครับโดยการผมจะเติมประมาณ6ขวดครั้งที่แล้วผมใช้น้ำ6ขวดนะคราวนี้ก็จะเติมไปเรื่อยๆแล้วก็ทยอยเทนะครับตอนนี้เป็นการเข้าสู่โหมดล้างตะกันนะครับผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะปล่อยไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเขาก็จะทำไปเรื่อยๆล้างแล้วหยุดล้างแล้วหยุดนะครับคิดว่าคงใช้เวลานานพอสมควรครั้งที่แล้วจำได้ว่าใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับมีบางครั้งขึ้นไปประมาณ 1,100 วัตต์นะครับทยอยเปลี่ยนแก้วนะครับสลับกันมาเทใส่หม้อเพื่อที่จะเอาไปเททิ้งนะครับเท่าที่สังเกตในหม้อตะกันก็ไม่มีนะสะอาดมากๆนะครับดูเหมือนว่าเครื่องจะนิ่งไปแล้วแต่มีไฟกระพริบอยู่นะครับลองกดอีกทีโอเคเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ขึ้นเป็นไฟเขียวแล้วนะไฟสีส้มหายแล้วนะครับใช้เวลาตามนี้17นาทีรวมกับก่อนหน้านี้ที่ผมไม่ได้จับเวลาอีก5นาทีประมาณ23นาทีนะครับก็ถือว่ากระบวนการล้างตะกันเสร็จสิ้นนะครับผมใช้น้ำไปประมาณ2ขวดครึ่งขวดละ 1.5 ลิตรนะครับก็ประมาณ3ลิตร4ลิตรนะครับก็ถือว่าโอเคนะใช้น้ำเปล่าล้างตะกันของเครื่อง Nescafe Dolce Gusto ได้นะครับใช้น้ำเปล่าก็พอนะถ้าเกิดว่าเครื่องของคุณขึ้นไฟสีส้มคุณก็เอาน้ำเปล่าเติมอย่างเดียวเลยเติมน้ำเปล่าด้านหลังไปเรื่อยๆอย่าให้ขาดนะครับแล้วก็ด้านหน้ามี2จังหวะนะครับก็คือคุณต้องคอยรองน้ำตรงนี้เรื่อยๆจะมีจังหวะที่เป็นล้างแบบปล่อยน้ำสั้นนะครับก็คือเขาจะต้มน้ำสั้นๆเป็นช่วงๆไปจากนั้นเครื่องก็จะหยุดแล้วคุณค่อยมากดอีกทีนึงเพื่อที่จะต้มให้น้ำไหลยาวๆเลยนะครับแล้วก็คอยเปลี่ยนแก้วที่รองตรงเนี้ย
เทใส่ภาชนะอื่นผมใช้หม้อนะแล้วก็เอาไปเททิ้งนะครับทุกอย่างก็เรียบร้อยดีใช้เวลาประมาณ23นาทีนะครับตามที่โชว์อยู่ตรงนี้ก็ล้างง่ายๆครับใช้น้ำเปล่าก็พอนะถ้าเกิดท่านใดที่เป็นน้ำกรองอยู่แล้วก็สะอาดแน่นอนผมล้างตะกันออกมาแล้วเช็คดูทุกรอบไม่มีตะกันนะครับสะอาดมากๆเลยนะแต่ก็เขาขึ้นโชว์ไฟเตือนสีส้มบอกว่าถึงเวลาที่จะเมนเทนแนนซ์แล้วถึงเวลาที่จะล้างตะกันแล้วถึงจะมีไม่มีก็ตามเป็นการกำหนดระยะเวลาหลังจากที่เราชงกาแฟเป็นแก้วนับรอบไปนะครับก็ประมาณนี้เอามายืนยันครับว่าใช้น้ำเปล่าล้างตะกันเครื่องโดเซกุสโตรุ่นนี้ได้นะครับ